อันไหนลองรีแคปตอนที่เธอเปิดหน้าฉันเป็นไงน้ำตาจะไหลแต่มันไม่ยอมออกประโยคไล่ทำให้ฉันน้ำตาจะไหลประโยคไล่น้ำตาจะไหลเลยเหรอเขาโดนไล่จริงนี่คนเก็บของคนช่วยเก็บคนช่วยไล่ต้องมีคำถามว่าทำไมท่านนายกมาได้ท่านนายกเขาเป็นแนนอย่าค่อมใช่ก็ค่อมจริงก็ปกติดูธรรมชาติไม่ได้แบบเหมือนที่ฉันเห็นเธอทุกวันปวดเช็คด้วยว่าเพื่อนฝ่ายสาวอ่ะมันเกินคนแม่เธอเอามือทาบอกตกกระจายอาหารเครื่องดื่ม 550,000 ออร์แกไนซ์100,000 บวกคนจัดดอกไม้เราตีเป็น 550,000 ตีเบ็ดเสร็จนะ2ค่ะงานแต่งจ่ายแพงเนาะแค่จะไปบอกให้คนรู้ว่าเป็นผัวเป็นเมียกันmorning และ morning ค่ะตื่นแล้วจากการหลับไหลของวันงานแต่งนะคะสภาพชุดเชิ้ตทุกอย่างคือกองพเนินมากนะเดี๋ยวเราจะมารีแคปกันนี่สภาพหัวจากเมื่อคืนนั่นเลยนะแล้วก็มี1 คนเป็นสักขีพยานแต่คือเราชุดขวัญคือเต็มที่มากเมื่อคืนสนุกสุดๆตอนนี้คือขวัญนะแบบถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะก็คือตื่นมาแล้วมึงอยู่ในร่างเนี้ยก็คือโดนลุมได้เลยนะครับที่ตอนนี้ถ้าเป็นผู้ชายมึงรู้ว่าเมื่อคืนมึงจะเอาเด็กที่มาส่งอ่ะจริงเหรอใช่บอกว่าอะไรมึงบอก you I'm single I'm really single บอกมันขาดแล้วเจ๊เขาขาดจริงมึงโคตรป้าแก่มากนี่ค่ะสภาพห้องทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นคำมั่นสัญญาคือจริงๆแบบที่ปิ้นไปนะพูดสปีดไม่ได้จริงๆเดี๋ยวมารีแคปดอกไม้คือนารีเควสไปว่าขอเป็นดอกลิลลี่แล้วก็ห้อยอย่างนี้ก็สวยจริงๆตอนห้อยแบบดูไม่ใช่ช่อแบบกลมๆปกติอันนี้รีแคปอีก1 รอบว่าดอกไม้จะหยกทองคือมันใหญ่มากเลยทุกคนหยกทองส่งมาให้เพราะว่าตัวชีมาไม่ได้ชีไปถ่ายรายการที่เกาหลีแต่อยากจะบอกว่าหยกอย่าโกรธกันนะถ้าพี่ไม่เอากลับบ้านรถพี่ก็เอากลับไปไม่ไหวหอมมากวันนั้นทำของชำร่วยเป็นลอตเตอรี่เพราะรู้สึกว่าทุกคนน่าจะได้โชคจากงานนี้ไปด้วยอ่ะมาเริ่มรีแคปกันอ่ะเริ่มแรกเลยทำไมเลือกเป็นที่ปาร์คในเลิศนะคะก็ที่เลือกปาร์คในเลิศเพราะรู้สึกว่าเป็นเรือนกระจกที่สวยอบอุ่นกำลังดีแล้วก็บรรยากาศทุกอย่างมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยดูไม่ได้เป็นงานทางการเกินไปเหมือนแบบว่าคือนันไปงานแต่งมาแต่ละงานแล้วนันรู้สึกว่างานที่จัดในโรงแรมเขาจะดูเป็นแบบบอลลูนเนาะดูเป็นแพทเทิร์นดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นก็เลยจัดที่ปาร์คในเลิศนั่นคือคำตอบแล้วก็เรื่องของราคาปาร์คในเลิศก็โอเคมากๆรวมค่าอาหารแล้วก็มีค่าเครื่องดื่มค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเบ็ดเสร็จมันอยู่ที่ประมาณแบบ 550,000 โอเคตีเป็นที่ 550,000 นะคะเลือกถัดมาก็คือ Organize เลือกเป็น Sparkfly นะคะคือทางพี่แก้วเนาะทีมพี่แก้วก็คือน่ารักมากจัดเตรียมดีมากคือจริงๆตอนแรกไม่รู้จักคนนี้เลยแต่ว่าพี่บอสอะเป็นคนแนะนำมาเพราะว่าพี่ชายเขาแต่งก็ใช้คนนี้เพื่อนแต่งก็ใช้คนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็พี่แก้วแบบจัดแจงดีมากละเอียดมากจัดการละเอียดจนวินาทีสุดท้ายทุกอย่างยันเป็นพิธีกรให้เราด้วยนะคนนี้เลยพี่แก้วก็อยู่ที่100,000 บวกนะคะอันนี้คือค่า Organize เฉยๆนะและก็มาที่คนจัดดอกไม้เรา Summer Sunday ก็คือดีมากพี่มีนคือน่ารักมากคือที่เลือกพี่มีนอะเราเคาะตั้งแต่ครั้งแรกเลยเพราะว่าพี่มีนแต่งงานที่นี่เขาเลยรู้เลเยอร์ของการจัดแล้วก็รู้ว่าแบบควรจะจัดแบบไหนถึงจะสวยแล้วพอตอนที่เขาแนะนำเราอะก็เลยแบบคลิกกันได้ง่ายมากๆนะคะนี่ก็คือแบบว่า reference ที่แนนส่งไปให้เขาใช่ป่ะแล้วก็แบบพอตอนสุดท้ายอะเขาแบบ request กลับมาให้แนนแบบเป็นแบบapprove กลับมาเป็นแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนภาพที่เราอยากให้เป็นเนาะคือเพราะว่าแนนอยากให้รู้สึกว่าตรงพิธีวาวอะดูเป็นน้ำตกดูแบบป่าอะไรหน่อยเน้นสีขาวเน้นผ้าเข้ามาเกี่ยวข้องที่ให้เป็นผ้าเพราะว่าพี่บอยบอกว่าไม่อยากได้ดอกไม้อย่างเดียวแล้วก็เป็นผลไม้เพราะว่าตัวแนนชอบกินผลไม้แนนรู้สึกว่าแขกที่มาในงานอะก็จะได้เอาผลไม้ไปกินกับแก้มด้วยได้ด้วยแล้วสุดท้ายคือผลไม้หายหมดนะทุกโต๊ะก็รู้สึกแฮปปี้มากเลยนะคะเพราะส่วนตัวแนนก็รู้สึกว่าการเอาผ้ามาเล่นอะ
ราคาก็จะได้เบาลงเพราะว่าแนนบอกว่าของงบประมาณไม่เกินแบบ600,000อะไรเงี้ยก็อยู่ในงบนะเขาทำได้อยู่ในงบนะเขาทำมาที่500,000บวกหน่อยๆก็ตีเป็น550,000อะไรเงี้ยแล้วก็มาตู้สติกเกอร์ขอบคุณมากเลยค่ะตู้สติกเกอร์ใหญ่สะใจทันสมัยเป็นลิปเนาะแล้วก็คือจะบอกว่าแบบภาพสวยมากเลยเนาะแบบผิวหน้าจะหยาจะอะไรมาไงอ่ะคือสวยมากแล้วก็มีให้ตอนกลางคืนด้วยก็คือตอนกลางคืนยิ่งเมายิ่งแบบแอลกอฮอล์ไปแล้วโอ้โหทุกคนยิ่งชอบใส่สติกเกอร์รูปที่ได้ออกมาเป็นประมาณนี้คือสวยมากน่ารักมากเลิศมากแล้วก็มันมีกิมมิคของในงานก็คือตรงโทรวิดีโออันนี้ก็คือแบบน่ารักมากกับเพื่อนทุกคนอันนี้ก็คือสปอยลิกนิดหน่อยละกันว่ามีเพื่อนคนไหนบ้างที่มาพูดแล้วก็มีพ่อมีแม่พูดอะไรอย่างเงี้ยแบบอวยพรเราไม่รู้ว่าเขาพูดในน้ำเสียงไหนยังไงอะไรเงี้ยถ้าเกิดแค่เขียนน่ะแต่พอเป็นวิดีโอเราเห็นแววตาเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันอินนะเนาะพี่แนนขอให้แกรักกันนานๆนะพี่แนนแกทิ้งฉันไปแล้วพี่แนนรักกันนะและก็ทีมงานตากล้องนะคะใช้เป็นไทยพี่แม็กน่ารักมากรูปที่ออกมาเก็บทุกโมเมนต์เนาะภาพสวยแต่งสีสวยแล้วก็ไม่ต้องแต่งรูปเลยอ่ะคือแบบสามารถอัพได้เลยลงได้เลยแล้วก็เก็บทุกโมเมนต์จริงๆคือน่ารักมากทีมพี่แม็กนะคะก็ติดต่อได้เลยแล้วก็แนนแคนดิดเป็นรูปฟิล์มกล้องฟิล์มจากทีมอนันต์คือเนี้ยสวยมากคือแนนไม่เคยเจอเขามาก่อนไม่เคยร่วมงานกันอย่างพี่แม็กเนี่ยเคยร่วมงานกับเขามาก่อนใช่ไหมก็รู้ว่าแบบฝีมือพี่แม็กแบบเลิศมากแต่คือทีมอนันต์นั้นเห็นแค่แบบโปรไฟล์เขาอะแนนก็แอปพูฟเลยว่าแบบคนนี้โอเคแล้วก็ราคาน่ารักด้วยอย่างพี่แม็กเนี่ยก็คืออยู่ที่ 50,000 ใช่ไหมคะเป็นทีมกล้องทั้งหมดเลยมาแบบ10 กว่าตัวเนาะของทีมอนันต์มาประมาณแบบ3 คนมั้ง3 หรือ 4 คนอะอยู่ที่ 20,000 บาทแต่เป็นฟิล์มหมดเลยแล้วใครชอบฟิล์มอะก็คือต้องทีมอนันต์เลยนะเลิศมากแล้วก็มาต่อกันที่หน้าผมกันบ้างก็ต้องขอบคุณพี่ลินเซ่มากๆลินเซ่เมจิกสมชื่อไหมเธอว่าฉันสวยไหมเป็นยังไงเป็นยังไงไหนบรรยายหน่อยมันเรียลดีอ่ะมันแบบไม่ได้แต่งเยอะนะแต่คือสวยเงาดิดูธรรมชาติอะไม่ได้แบบเหมือนที่ฉันเห็นเธอทุกวันอะที่ฉันเห็นเธอตาฟ้าก็คือแต่งสวยอ่อนบางอ่อนธรรมชาติอย่างที่เธอชอบเพราะว่าวันแรกที่เจอกันคือหน้าสดแล้วชอบมากหลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยนอกจากตอนตื่นนอนส่วนเรื่องราคาเรื่องวันเนี่ยคืองี้ราคาพี่หลินนะไม่เท่าไหร่ไปติดต่อวันให้ได้ก่อนเพราะพี่หลินไม่อยู่ไทยเลยอันนี้ชีอยู่ไทยเพื่อแต่งหน้าให้แนนนะเพราะแนนบุ๊กชีไปตั้งแต่วันที่แนนรู้เลิกแต่งงานแนนก็ถามพี่หลินเลยคือไปได้ว่าเกือบปีบอกพี่หลินหนูไหว้แหละแต่งหน้าให้หนูเหอะนะพี่หลินก็เลยล็อกคิวเนี่ยข้ามปีเลยจริงๆนะส่วนพี่โรเบิร์ตทำผมก็คือเปลี่ยนผมนะคะตอนแรกพิธีวาวก็รวบขึ้นใช่ไหมพิธีทางการก็รวบขึ้นแล้วก็ตอน after party เป็นปล่อยผมครึ่งนึงก็รู้สึกว่าโอเคมากรีแลกซ์ขึ้นเยอะเลยพอปล่อยผมแล้วก็อยู่จนถึงตอนนี้เลยค่ะเพราะว่าพี่โรเบิร์ตยีผมได้เลิศมากค่ะแม้แต่ที่มันเจ๋งตรงที่ว่าน้ำตาไหลยังไงก็อยู่เหมือนเดิมพี่หลินใช่ไหมใช่คือแนนน้ำตาแตกเยอะมากร้องไห้แบบเพราะแนนบอกพี่หลินตั้งแต่ตอนแต่งหน้าแล้วว่าแบบแม่วันนี้ยังไงหนูร้องไห้เป็นล้านรอบแน่เพราะวันนี้แบบมันเป็นวันแบบที่สุดเนาะมันต้องร้องเยอะแน่นอนอะไรเงี้ยพี่หลินบอกไม่ต้องห่วงไม่เป็นคราบค่ะถ้าน้ำตาไหลออกมาปล่อยให้มันไหลไปเลยไม่ต้องซับเพราะเดี๋ยวมันจะหายไปเองแล้วจริงแกคือแบบไม่ต้องแบบแตะซับเลยแค่แตะไปตรงเบ้าตาฉันเลยมันก็เลยโอเคเลยแต่ในที่ตาหนึ่งของจริงเรื่องราคาเนี่ยไปติดต่อเขาเองเลยเพราะพี่หลินบอกว่าไม่ให้บอกเพราะว่าชีบอกว่าราคาเดี๋ยวชีบอกเองจึงแต่ปังแน่นอนเพราะว่าวันนี้วันเดียวที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสวยที่สุดอย่างที่เคยเป็นมาก่อนจริงๆแล้วก็มาต่อที่ชุดขอบคุณพี่นรงค์ก็คือตอนแรกพี่นรงค์เนี่ยทำชุดให้แนนเสกสรรชุดออกมาแบบเป็นดั่งจินตนาการจริงๆที่แบบพี่นัทออกแบบมาให้อะไรเงี้ยแล้วพี่นรงค์ก็ปรับอีกทีนึงแล้วก็ออกมาเป็นแบบชุดที่ทุกคนเห็นไม่ว่าจะเป็นพิธีวาวหรือว่าจะเป็นตอนแบบเดินอยู่ในงานพิธีการนะแล้วก็จะเป็นชุด after party คือทั้งหมดสวยมากเด่นที่สุดแล้วก็
บ่งบอกความเป็นลักษณะตัวแนวออกมาทั้งหมดเลยขอบคุณพี่ณรงค์มากแล้วก็พี่ณรงค์ยังน่ารักมากๆตัดหูกระต่ายแล้วก็ตัดเสื้อกั๊กแล้วก็เปลี่ยนเสื้อเชิ้ตเบสิกให้กลายเป็นเสื้อเชิ้ตงานแต่งได้คือสวยมากแล้วขอบคุณทางพี่ณรงค์ด้วยราคาก็ติดต่อพี่ณรงค์ได้เลยนะคะทุกคนถัดมาเป็นในเรื่องของอาหารภายในงานจริงๆนั้นมีแบบเอาเข้าไปเพิ่มเนาะก็จะเป็นมิโดริหรือว่าคัตสึมิโดริก๋วยจั๊บในเอ็กแล้วก็มีเอมิรี่มีไก่ฉีกนะคะแล้วก็มีไอติมพี่อ้อมไอติมพี่อ้อมด้วยนะคะก็จะมีทั้งหมด4อย่างได้กินบ้างไหม ที่เอาเพิ่มไปได้กินไอติมพี่อ้อม1อย่าง ฉันไม่ได้กินอะไรเลย ขวัญนะคะอาหารอร่อยไหมข้างหาคนกิน อร่อย กินทุกอย่างเลยผมก็หิวมาก ก็คืออาหารแนนที่แนวแอดออนเพิ่มเข้าไปตีเป็นเลขกลมๆให้แล้วกันนะคะเพราะว่ามันมีค่าเข้าด้วยนะแล้วก็มีค่าอาหารด้วยนะคะก็อยู่ที่ประมาณเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 250,000 นะคะ 250,000 แอลกอฮอล์เบียร์ทั้งหมด8 ถังนะทุกคน หมดเฉย 8 ถังใหญ่หมดแล้วก็เหล้าทั้งหมด12 ลังอยู่ที่ราคาไป 200,000 นะเพราะว่าแบบเอาเข้าไปประมาณนั้น 200,000 ชอบเหตุการณ์ไหนที่สุดอันไหนลองรีแคปตอนวาวก่อนตอนเดินไป ฉันชอบวาวสุด ตอนที่เธอเปิดหน้าฉันเป็นไง น้ำตาจะไหลแต่มันไม่ยอมออกก็คือมันตื้นตันใจอยู่ข้างใน อะไรลองทำท่าเหมือนเห็นอีกรอบหนึ่งไหมระยะใกล้ เป็นไงตอนนั้นที่เห็นรู้สึกไงนี่แหละนะต้องอยู่กับอีนี่ไปตลอดชีวิตแล้ว ไม่ก็รู้สึกแบบซึ้งอยู่ในใจแล้วก็แบบตื้นตันไม่อยากพูดอะไรเยอะ คือต้องบอกก่อนนะทั้งงานตลอดทั้งงานตั้งแต่วันจัดเตรียมงานจนแบบวันก่อนจะถึงแล้วจะจนวินาทีเนี่ยนะนั่งแต่งหน้า ทุกคนถามกันเป็นเสียงเดียวกันว่าแนนตื่นเต้นไหมแนนบอกไม่คือไม่เธอตื่นเต้นปะไม่เลยคือแนนรู้สึกว่าเหมือนแนนกำลังจะไปออกอีเวนต์ออกอีเวนต์ออกงานแบบเหมือนกันแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบว้ายตื่นเต้นมากไม่ได้รู้สึกงั้นเลยรู้สึกแบบเหมือนกำลังจะไปทำงานทำภารกิจอะไรบางอย่างทั้งหมดมันคือแบบโมเมนต์ที่แบบอบอุ่นแล้วมันรู้สึกเป็นกันเองมากแบบเราไม่รู้สึกต้องตื่นเต้นกับอะไรเลยทั้งหมดเลยโดยเฉพาะแต่คนสนิทจริงๆแล้วก็บางคนเราก็คิดว่าเราสนิทเขาแต่เขาไม่สนิทกับเราก็ไม่กล้าชวนด้วยนะเพราะว่าเราก็กลัวว่าเราชวนเขาไปแล้วเขาจะคิดว่าเราจะมาเอาซองหรือเปล่าเราก็เลยแบบงั้นเอาคนที่เรารู้สึกว่าเราสนิทกับเขาแล้วเขาสนิทกับเราจริงๆแล้วก็มาอะไรเงี้ยใครที่แบบแล้วทำไมไม่เชิญกูมากูก็อยากมานะก็แบบก็ต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าบางทีเราก็คิดว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเราจะมาเอาซองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเล่าต่อก็คือพอหลังจากวาวเสร็จเปิดหน้ามาคำมั่นสัญญาตอนเธอพูดไม่จบด้วยซ้ำฉันพูดไม่จบเพราะว่าฉันทำหล่นปุ๊บเธอบอกพอเลยคือแนนเป็นโรคมือล่วงทุกคนชอบถืออะไรแล้วมันล่วงจากมือไปคือเรากำลังพูดอยู่ซึ้งอยู่เนาะแล้วพอการ์ดมันล่วงลงไปแบบที่บ้านก็เลยบอกว่าพอเหอะไม่ต้องพูดอะไรละเราก็ช็อตแรงพูดแล้วก็ได้แต่ไม่เป็นไรแต่ในน้อยมันก็มีประโยคที่แบบพูดกินใจไปแล้วก็คือเหตุการณ์นี้ขอบคุณที่เคียงข้างกันมาตลอดตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันจนถึงวันนี้ก็ยังเลือกแนนมาเสมอถึงแม้ว่าจะเงี้ยวแค่ไหนเอาแต่ใจแค่ไหนเราให้แนนไล่แบบนี้ไปเท่าไหร่ปิ๊กก็ยังอยู่ขอบคุณมากๆประโยคไล่อะไรทำให้ฉันน้ำตาจะไหลประโยคไล่ต่อให้ฉันไล่เธอไปแค่ไหนเธอก็ยังอยู่น้ำตาจะไหลเลยเหรอพอโดนไล่จริงนี่คนเก็บของคนช่วยเก็บคนช่วยไล่ใครเป็นหมายกมือพอหลังจากวาวเดินวาวถ่ายรูปรวมต่างๆมาตอนยืนที่ถ่ายตรงแบ็คดรอปข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะของปาร์คในเลิศอันนี้ต้องเตรียมใจเลยนะขนาดเราว่าเราคนมาน้อยแล้วเนาะพอตอนแบ็คดรอปที่เราจะยืนถ่ายรูปตรงนั้นแคบมากแคบมากแล้วก็อีกอย่างนึงคือว่าร้อนเพราะมันเป็นเอาท์ดอร์แล้วตรงนั้นเป็นหินพอในใส่ส้นสูงยืนสักพักหนึ่งส้นจมหินแต่มันก็แล้วแต่คนด้วยป่ะว่าเขาจะเอาแบ็คดรอปตรงไหนก็ส่วนใหญ่เขาก็ถ่ายแบ็คดรอปกันตรงนั้นไงมันเป็นพื้นที่ที่แบบไว้จัดแบ็คดรอปอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบอันนี้แหละข้อเสียที่เห็นจากปาร์คในเลิศ1ข้อแล้วตอนยืนถ่ายก็แบบโอเคแฮปปี้หลายอย่างมาถึงพิธีการตอนที่เปิดตัวเข้าไปเป็นไงตอนที่เราเดินประตูเข้าไปครั้งแรกแล้วที่ทุกคนแบบโปรยดอกไม้ให้เราแล้วเราก็เดินที่จะไปขึ้นเวทีรู้สึกไงรู้สึกแบบ
มันก็เป็นงานเราจริงๆเหรอ งง แบบคนมาเพื่อเราจริงๆหรอ ก็รู้สึกไงเหมือนกันว่าแบบอุ๊ยนี่งานฉันจริงๆด้วยจุดแต่งงานแล้วจริงหว่าอะไรอย่างเงี้ยตอนดูพรีเวดดิ้งรู้สึกไง น่ารักดี ตอนถ่ายก็แบบ แข็งอยู่แล้วนี่ใส่ยันแข็งอยู่แล้วนี่ใส่ยัน แข็งอยู่แล้ว แล้วพอตอนได้ดูกับทุกคนก็รู้สึกว่าแบบน่ารักเนาะถ่ายทอดออกมารายละเอียดจริงๆวันที่เจอกันจริงต้องมีขวัญด้วยนะขวัญอยู่ในเหตุการณ์ ไม่อยู่กัน ขวัญอยู่กับเราตลอดเลยอะ เสื้อชมพู ขวัญก็ยังอยู่ ตอนนี้ก็ยังอยู่ ไม่อยู่กับเราตลอดพรีเวดดิ้งก็ถ่ายทอดมาได้ดีน่ารักดูแล้วก็อมยิ้มแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าชอบเพราะว่าตัวเราก็แฮปปี้อันนี้ก็คือทีเซอร์พรีเวดดิ้งตัวนี้นะคะใจนะคะกดตะกร้าเลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อแนน วันนี้นะคะแนนจะให้ราคาผู้ใช้ไฟ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าภายใต้ใบหน้าที่ยิ้มแย้มสดใสภายในใจของเธอ กลับคุ้นคิดจนมีเสียงในหัวดังออกมา อยากมีความรักดีเขาบ้างจัง คุณอาจจะคิดว่าทำไมมันดูละครจังชีวิตคนมันก็เหมือนละครนี่แหละ แต่จะบอกให้นะครับว่าชีวิตคนเนี่ยบางทีมันยิ่งกว่าละครอีกนะครับ เข้าเรื่องเลยพี่เดี๋ยวคนเบื่อ อ่ะได้ไม่ต้องรองั้นไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่เป็นเรื่องราวความรักความเป็นมาของแนนและอ้าวแล้วพระเอกไปไหนอะ นู่น อ่ะเป็นคนเดินช้าใช่ไหม มาเร็ว วิ่งดิวิ่งเลย มาช้า มาครับอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับคุณผู้ชมนี่เป็นเรื่องราวความรักความเป็นมาของแนนและบอสครับ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์แต่ถ้าเธออยากสุขก็มาซุกอกเรา ถัดมาก็ท่านนายกมาพูดต้องมีคำถามว่าทำไมท่านนายกมาได้เธอตอบ ท่านนายกเขาเป็นเพื่อนคุณพ่อ 20 กว่าปีละ โอ้ตั้งแต่ทำงานใหม่ๆเลยเพราะเธอทำงานใหม่ ตั้งแต่ตั้งพรรคใหม่ๆด้วยกัน อืม คือร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน ๆสีปึกเหมือนชั้นขวัญ ก็ประมาณนั้นนิด ก็เลยมาลูกเพื่อนแต่งงานเนาะก็มาเป็นตามสเต็ปปะ ก็แบบมาเป็นประธานให้ยิ่งตอนที่คบกันยังไม่ได้เป็นนายกเลยด้วยซ้ำ ใช่เพราะว่าบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบมานะอะไรอย่างงี้เนาะก็เลิศไปในรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมท่านนายกเลยได้มากล่าวในงานแต่งของแนนนะ ตอนที่เสร็จแล้วตอนแจกดอกไม้รู้สึกไงตอนแจกดอกไม้ไอเพิร์นโดนรัดคอนะ จริงเหรอ ไอเพิร์นบอกเชือกรัดคอ แล้วมันก็ขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีคนให้การช่วยเหลือเพราะว่าทุกคนจะเอาตังค์แต่ทุกคนอ่ะคือจะเอาริบบิ้น จะเอาริบบิ้น อย่างเดียวก็หวยไปลงที่รัฐเพื่อนสนิทแนนนะคะ สนิทจริง เพื่อนสนิทจริง ๆ คือแบบ จริงๆแบบอยู่ ที่อยู่ใน บ้าน บ้านเดียวกัน ทุ กับแนนตอนนี้ก็ถือว่าดี หมายว่า แต่คือมันแบบ โชคชะตา สรรสร้าง สรร ลิขิตจริงๆอะ ใช่ รู้สึกไงพอฉันบอกว่าเป็นริบบิ้นแจกตังค์ตอนแรกอ่ะพี่บอยก็งงว่าเป็นริบบิ้นแจกตังค์แล้วมันจะเป็นยังไง หน้าตามันจะเป็นแบบไหนแล้วพอเห็นทั้งหมดแล้วเป็นไง ก็น่ารักดีคือได้ไม่ต้องแบบกระโดดโลดเต้นแย่งกัน แขกในงานร่วมจอย ก็ดูฮือฮา ก็เลยดูแบบมีอะไรร่วมกัน ไม่ได้ว่ามาแค่มายืนดูเฉยๆอย่างนี้เนาะแล้วก็พอตอนเค้กหลายคนวีนว่าทำไมไม่บอกว่าจะมีเงินเอง แม่ได้เยอะมาก แต่แม่ฉันได้เยอะจริง เพราะแม่ แม่คือไม่ห่วงชุดไม่ห่วงว่าเป็นแม่เจ้าสาวก้ม ไม่หวั เก็ ง บ เก็บเลย กวาดทุกแบงค์ที่มีอยู่ตรงนั้นคือเอาหมดคือตอนแรกอ่ะอันนี้สอบถามเพื่อนมาเพื่อนบอกว่าเข้าใจว่าแบงค์ที่ปลิวออกมาเป็นแบงค์ปลอม ก็เลยไม่เก็บ คนเขางงไง ว่าอุ๊ยอะไรแบงค์ปลอมอะไรอย่างงี้ แต่ว่าพอบอกว่าเงินจริงนะคะ ทุกคนก็เลยรวบเก็บ แม่ได้เยอะมากแม่รวบไปน่าจะมี คือเงินในนั้นมันจะใส่ได้อยู่ได้100 ใบแนนใส่เป็นแบงค์50เพราะว่ารู้สึกว่าอยากได้ให้มันเป็นสีฟ้ามันจะเข้ากับมูดงานเรามากกว่า ก็เลยเอางั้นสีฟ้าก็ได้ ก็เลยใส่เป็นแบงค์50ไป ก็เลยในนั้นจะมีทั้งหมด 5,000 บาท แม่ก็ได้ไปละ 3,000 ราคาเลยเหรอ ใช่ในนั้นมี 5,000 บาท เยอะมาก ก็แม่กูกำเบลเลอร์อะอาม่าอีก เขาอย่างเงี้ย ของฉันคนเดียว จากนั้นแล้วเนี่ยไปเปลี่ยนชุดเป็น after party มาตอนเดินเข้ามาที่ทุกคนบอกว่าแนนอย่าค่อมแนนอย่าค่อมรู้สึกไง ใช่ก็ค่อมจริงใช่ก็ค่อมจริงก็ปกติ คอนเฟิร์มค่ะยีนดีเอ็นเอนี้ค่อมทั้งครอบครัว
ทั้งแม่ทั้งอาม่าทั้งพี่ทุกคนจะเต้นคอมหมด พอเปิดตรงแชมเปญอะไรอย่างงี้ งานพิธีการเราจบเร็วมากเลยเนาะ เร็ว ไม่ถึง2 ทุ่มอะทุ่มกว่าๆวงดนตรีขึ้นเลย แล้วก็มาเป็นพี่ทอม พี่ทอม พอตอนพี่ทอมร้องเป็นไงเธอไปขออะไร พี่ครับช่วยเป็นหน้ากากทุเรียนให้ผม1 วันเขาก็เลยร้องเพลงนั้นนะ ร้องว่าไงอะยูอู้คือเนี่ยคือพี่บอสอะอินมาก ชอบ แบบอินมากอยู่หน้าเวทีจับมืออุ้ยอินนี่ก็ทำหน้าแบบจ้าขวัญเดินมาแปลเป็นภาษาไทยฉันจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอฉันจะอยู่กับเธอคนเดียวว่าอ๋อโอเคซึ้งละขวัญเดินมาแปลก็เลยซึ้งขึ้นมานิดนึงโอ้แต่เสียงจริงเพราะมาก ใช่ เพราะมากแบบ คอมพีทเนาะ เออ ที่เป็นพี่ทอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือในงานอ่ะตอนเริ่ม after party ปุ๊บอ่ะพี่มิกขึ้นร้องเพลงให้ น่ารักมากขอบคุณ อันนั้นน่ารักมาก อันนี้อยากขอบคุณพี่มิกแล้วก็ มาขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะพี่มิกน่ารักมาก น่ารักมากขอบคุณมากแล้วก็ สุดๆเลยพอตอนเปิด ด้วยที่ร้ง เอแคร์ไม่จะขอบคุณเอแคร์คนเดียวไม่ได้ เพราะว่ามีทั้งเอแคร์กะทิ น้ำเพชรแล้วก็พี่ฟ้าพี่หมวยพี่แม็กที่เอนเตอร์เทนแบบเอนเตอร์เทนไม่หยุดเต้นเลยเอแคร์ร้องเมลอนวัน5 รอบอ่ะ น่ารักขอบคุณ คือร้องสดนะทุกคน5 รอบอ่ะน่ารักมากแบบเอนจอยมากทุกอย่างแล้วก็ดีเจที่เอามาคือดีเจเพื่อนของน้องลีนคือคนนี้หน้าตาดีด้วยน่ารักเปิดเพลงดีด้วยรีเควสแบบไหนได้หมดเลยคือตั้งแต่อินเตอร์ยันโจ๊กยันไทยยันยายแลมอ่ะคือเปิดหมดเลยเปิดทุกอย่างก็เลยทำให้แบบว่าฝ่ายหญิงฝ่ายเพื่อนเจ้าสาวทุกคนม่วนจอยมากจนเกิดเหตุเป็นสตอรี่นี้ของพี่มิกว่าทุกอย่างม่วนมากพี่มิกบอกว่าคำเตือนเจ้าบ่าวฝ่ายไหนอ่ะที่จะชวนพวกเราไปอีกอ่ะตรวจเช็คด้วยว่าเพื่อนฝ่ายสาวอ่ะมันเกินคนก็เลยเต็มที่กันเกินไป ก็เพื่อนเจ้าบ่าวกลับหมดเลยเหรอเพื่อนเจ้าบ่าว ก็คือมันมีช็อตตอนหนึ่งอะที่เอแคมมันเนาะเราก็เลยพูดไปแล้วก็เสียบแม่เธอเอามือทาบอกตกกระจาย ได้แต่ว่าทั้งแม่ทั้งพ่อทุกคนก็ร่วมเต้นจอยสนุกเพราะเข้าใจว่าแบบวัยรุ่นเลยเป็นอย่างนี้ แต่ว่างานเรามันจบเที่ยงคืนแต่แฮปปี้ แต่เป็นเที่ยงคืนที่แนนบอกแล้วว่าทุกคนจะต้องเมาแฟตเพราะว่าแนนให้กินตั้งแต่เปิดงานเลย5 โมงเพราะเนี้ยคือโจทย์ของแนนมาเลยเพราะว่าหลังจากที่เราไปงานแต่งกันมาหลายๆงานอะคือเข้าใจเพราะว่าทุกอย่างมันต้องรอพิธีการก่อนมันต้องรอนู่นรอนี่นั่นก่อนถึงจะปล่อยอาหารนะกินได้ปล่อยแอลกอฮอล์กินได้ตามแบบลำดับอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่แนนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันเนี้ยเขามาเขาสละเวลามาแล้วอะเขาควรจะร่วมจอยกับเราเขาควรจะสนุกกับเราทุกวินาทีก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เบียร์10 ถังคือถังนึงเนี่ยมันกินได้ประมาณ80 แก้วอันไหนลองคูณดิ800 แก้ว800 แก้วหมดเหล้า11 ลังคือ120แบบโอ้โหเธอ120กับแขก300 คนกับเบียร์อีก800 แก้วเธอนี่กินแบบไม่ไปผสมก็เป็นอย่างนี้ไงกินอย่างนี้ไงแต่มันมีไวน์มีแชมเปญมีแชมเปญอีกอย่างละ3-4 อย่าง3-4 ลังอีกอะคือแม่งแบบกินใช้น้ำเปล่าอะตอนแรกคิดว่าแบบกลัวเหล้าไม่พอใช่ตอนแรกกลัวมากเพราะว่าเตรียมสแตนด์บายหลังบ้านไว้อีกนะว่าแบบถ้าหมดเมื่อไหร่อะเสิร์ฟเลยเดี๋ยวมาคิดเงินกันทีหลังพอทุกคนต้องห้ามขาดตอนสรุปเหลือเดี๋ยวนี้ก็แฮปปี้นะแฮปปี้มากๆอ๋อสรุปเจ้าบ่าวเมาก็เป็นหนังภาพนี้นะคะไหวไหมเธอเอาละพวกก็จะหมดเจ๋งมากไม่จะหมดเจ๋งหมดเลยไม่ไหวละของจริงเฮียอาจจะจำอะไรไม่ได้ตอนช่วงท้ายน้องแนนก็เลยทำให้เป็นเหตุที่ทำให้แนนไม่ได้ดื่มเลยเพราะแนนรู้สึกว่าแบบแนนอยากเก็บโมเมนต์ทุกเหตุการณ์ทุกอย่างแล้วก็อยากจะดูแลให้ครบกับทุกๆคนจริงๆก็เลยแฮปปี้มากๆเนาะภาพรวมให้กี่คะแนนเกิน10เหรอไม่เพราะว่าเกินคาดเหมือนกันว่ามันจะสนุกขนาดนี้แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาดีมากขนาดนี้เพราะว่าคิดไว้ว่าก็ไม่ได้ตั้งใจทำแบบเหมือนกับว่าคือเธอต้องบอกว่าเธอไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้รู้เรื่องแต่คือเธอก็จัดมาก็โอเคดีคือทั้งหมดอะเริ่มแรกนะอย่างที่แนนบอกไปตั้งแต่ทุกคลิปเลยว่างานแต่งอะให้มีใครใดคนหนึ่งอะเป็นเฮดในการตัดสินใจไปเลยเพราะถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจร่วมกันงานแต่งเราต้องตัดสินใจร่วมกันนะนู่นนี่นั่นโน่นนะค
คือมันจะแบบ ไม่จบอ่ะ มันจะไม่จบมันจะหลายอย่างแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยนะเคาะแอปพูจบทุกอย่างอะตั้งแต่วันแรกที่แนนจองสถานที่เลยแล้วแนนก็แบบทำทุกอย่างเสร็จหมดเลยก่อนงานแต่งอะประมาณแบบ 5-6 เดือนอะเคาะแบบเคาะหมดเลยเคาะนักร้องเคาะธีมก็เตือนอีกอย่างหนึ่งใครที่จะจัดงานแต่งนะอย่าดูเยอะอย่าดูเยอะอย่าดู reference เยอะอย่าอะไรเยอะคือถ้าเกิดเคาะแล้วจบแล้วคือจบคือทุกอย่างที่เราเห็นครั้งแรกอะมันจะเป็นสิ่งที่เราชอบที่สุดแล้วเพราะอย่างนั้นก็คือแบบจบเลยทีเดียวแล้วก็ทุกอย่างออกมาก็ไหลลื่นเนาะแฮปปี้ ดีมาก คอมพีทก็ ทุกคนก็แฮปปี้ ไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบจัดงานออกมาได้ดีขนาดนี้เดี๋ยวแรกนึกว่าแบบจะติดขัดอะไรหรือเปล่า ไม่มีเลยนะ ไหลลื่นไหลปื๊ดก็ถือว่าโอเคมากๆเลยเนาะและนี่ก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่จ่ายไปนะคะตีเป็นเลขกลมๆตอนนี้เบ็ดเสร็จทั้งพรีเวดดิ้งถ่ายรูปสถานที่ออร์แกไนซ์ดอกไม้ชุดเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวต่างๆรวมกันตอนนี้ตีเบ็ดเสร็จนะ2,200,000ค่ะเบ็ดเสร็จเลยตามนี้นะคะงานแต่งจ่ายแพงเนาะแค่จะไปบอกให้คนรู้ว่าเป็นผัวเป็นเมียกันแต่ไงก็แฮปปี้อิ่มเจมใจแล้วก็ถือว่าได้เลี้ยงทุกคนได้แฮปปี้ได้เพื่อนมีความสุขเหมือนซื้อความทรงจำของเราทั้งคู่แล้วก็คนที่มาร่วมงานเป็นความทรงจำไหมเจ๊ตาตึงไหมกับราคานี้ที่จ่ายไปแฮปปี้เนาะ แฮปปี้สุดสนุก ถือว่าได้คำตอบแล้วว่าแฮปปี้กับยอดเงินที่จ่ายไปก็ถือว่าคุ้มยังไงแล้วเดี๋ยวฝากติดตามมหกรรม EP งานแต่งกันไปเรื่อยๆนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณทุกคำอวยพรด้วยใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวแนนจะมาตอบให้นะครับนี่ไปแล้วบ๊ายบาย